กะเพราอร่อยนะ ออเดอร์ใหม่เนื้อเมนคอร์สไม่กินเนื้อวัวไม่กินเนื้อแกะไม่กินซีฟู้ดผมรอไม่ได้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าก็ยังคงข้องใจกับอาหารจานใหม่ที่ได้รับไป หวยออกแล้วมึงเอ้ย Hell's Kitchen Thailand มาแล้ว สวัสดีค่ะ ทุกคนลงมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Hell's Kitchen Thailand อันนี้ผมจะกลับมาเป็น Head Chef ครั้งที่แล้วผมต้องปิดกลัวทั้ง2ทีมทำให้ลูกค้าที่มากินคอมเพลนอย่างมาก นี่คือโอกาสสุดท้ายของพวกคนถ้าพวกคนทำพลาดอีกครั้งหนึ่งผมจะไม่ไว้หน้ากันทั้งสิ้นพวกเราต้องการทดสอบว่าพวกคนมีทีมเวิร์กแค่ไหนคุณต้องทำอาหาร4 เมนู